สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับเบเกิลนะคะสูตรนี้เป็นโฮลวีตนะคะนุ่มแบบนี้เลยนะคะนุ่มเบาแล้วก็เหนียวหนึบกำลังดีนะคะไม่เหนียวหนึบมากจนเคี้ยวไม่ออกนะคะวิธีทำไม่ยากเลยค่ะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามค่ะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะเราจะมาทำในส่วนของแป้งเชื้อนะคะน้ำอุณหภูมิห้องค่ะแป้งโฮลวีตค่ะใช้แบบละเอียดนะคะยีสต์ค่ะใช้แค่นิดเดียวนะคะประมาณนี้นะแค่1 หยิบมือนะคะใส่ยีสต์ลงในถ้วยค่ะตามด้วยแป้งโฮลวีตค่ะจากนั้นน้ำค่ะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะตอนนี้นะคะเราจะปิดด้วยพลาสติกแรปนะคะเราจะพักแป้งเอาไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ1 ชั่วโมงก่อนนำมาใช้นะคะหรือพักข้ามคืนในตู้เย็นค่ะพักแป้งค่ะใส่น้ำลงในอ่างผสมค่ะเกลือน้ำตาลทรายยีสต์น้ำมันพืชค่ะแป้งเชื้อที่เราทำเอาไว้นะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะแป้งทำขนมปังค่ะแป้งโฮลวีตค่ะเปิ้ลใช้โฮลวีตแบบละเอียดนะคะเนื้อจะประมาณนี้นะจากนั้นนะคะทยอยผสมและนวดให้แป้งเข้ากันเป็นก้อนนะคะนวดจนโดเนียนดีโดของเบเกิลจะไม่นิ่มเท่าโดขนมปังนะคะสามารถใช้เครื่องผสมอาหารในการนวดแป้งโดได้ค่ะนวดจนแป้งเขาร่อนออกจากโถแล้วนะคะแป้งไม่ติดโถแล้วนะเราจะรวบให้เป็นก้อนแป้งติดมือบ้างเล็กน้อยแต่ไม่เยอะนะคะประมาณนี้รวบแป้งให้เป็นก้อนค่ะจากนั้นเราจะพักให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1 ชั่วโมงทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะอากาศร้อนแป้งขึ้นไวอาจจะใช้เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงอากาศเย็นแป้งขึ้นช้าอาจจะใช้เวลามากกว่า1 ชั่วโมงนะคะดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะแบ่งโดนะคะเป็น5 ก้อนนะคะก้อนละ95 กรัมเราจะทำขนาดมาตรฐานนะคะก้อนละ95 กรัมเมื่อแบ่งแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไล่ลมค่ะจากนั้นคลึงแป้งให้เป็นก้อนกลมนะคะเมื่อเราคลึงแป้งเป็นก้อนกลมเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะคลุมผ้าค่ะพักเอาไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะให้กลูเตนคลายตัวก่อนที่เราจะรีดขึ้นรูปค่ะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะเอาออกมารีดขึ้นรูปนะคะเอาด้านสวยไว้ข้างล่างนะคะรีดให้ยาวออกไปประมาณ25 เซนนะคะแต่ว่าไม่ต้องกว้างมากสามารถใส่ไส้ได้นะคะถ้าอยากจะใส่ไส้จากนั้นนะคะจะม้วนค่ะม้วนเบาๆนะคะเก็บตะเข็บให้เรียบร้อยด้านหนึ่งเปิดออกนะคะเราจะเอาไว้หุ้มรีดค่ะให้เขาบานออกแบบนี้นะคะแล้วม้วนเอาด้านนี้นะคะเอาปลายด้านหนึ่งเนี่ยมาไว้แบบนี้นะคะแล้วเอาตะเข็บเอาตรงที่เราเปิดออกค่ะหุ้มค่ะให้สนิทเอาด้านตะเข็บวางด้านล่างนะคะจะได้เป็นเบเกิลแบบนี้ตอนนี้เปิ้ลขึ้นรูปหมดแล้วนะคะทั้ง5 ชิ้นนะคะจากนั้นเราจะพักให้แป้งขึ้นนะคะเป็นเกือบเท่าตัวนะคะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ40 นาทีนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะระหว่างที่พักแป้งเบเกิลนะคะอันนี้คือธัญพืชที่เปิ้ลจะเอาไว้ตกแต่งด้านบนเบเกิลนะคะสามารถใช้ธัญพืชอะไรก็ได้หรือจะไม่ตกแต่งก็ได้อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะเราจะต้มน้ำนะคะในกระทะหรือหม้อนะคะใส่น้ำ1 ลิตรค่ะ
น้ำตาลทราย50 กรัมค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะต้มน้ำไม่ต้องเดือดนะคะ ให้น้ำร้อนจัดแต่ไม่เดือดนะคะตอนนี้เบเกิลพักครบเวลาแล้วนะคะเปิ้ลวอร์มเตาอบเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต้มน้ำสำหรับต้มเบเกิลเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้นะคะน้ำก็ร้อนแล้วนะคะ น้ำจะร้อนควันขึ้นแต่ว่าไม่เดือดนะคะเกือบจะเดือดจากนั้นนะคะเราจะนำเบเกิลลงต้มนะคะด้านละ30 วินาทีค่ะ เมื่อครบ30 วินาทีแล้วนะคะกลับด้านค่ะกลับทั้งกระดาษเลยนะคะเดี๋ยวกระดาษเขาจะหลุดออกมาเองกระดาษจะหลุดออกมาเองแบบนี้นะคะจากนั้นตักเบเกิลวางเรียงบนผัดอบค่ะตอนนี้เบเกิลก็ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเตาอบวอร์มเอาไว้พร้อมอบแล้วด้านบนเปิ้ลตกแต่งด้วยธัญพืชที่ทำเอาไว้ค่ะโรยบางๆให้ทั่วนะคะตบเบาๆให้ติดไปกับเบเกิลนะคะจากนั้นนำเบเกิลเข้าเตาอบได้เลยค่ะอบสุกออกมาแล้วนะคะสีสวยแล้วก็น่าทานมากๆนะคะเราจะรอให้เบเกิลนะคะเย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องนะคะค่อยจัดเก็บค่ะเนื้อด้านในนะคะนี่เป็นโฮลวีตนะคะแล้วก็นุ่มเบานะคะไม่แข็งมากนะคะนุ่มกำลังดีค่ะแบบนี้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะวันนี้เป็นลาไปก่อนสวัสดีค่ะ